ถามมาว่าขอบเขตของการยืนละหมาดระหว่างสามีภรรยาและในกรณีละหมาดกับ2 คนนะครับแล้วก็ละหมาดร่วมกับลูกเฉพาะลูกชายเนี่ยมันต้องยืนยังไงอะไรยังไงครับอาจารย์ครับสำหรับสามีภรรยาสมมุติว่า2 คนก่อนนะครับภรรยาเนี่ยให้ยืนข้างหลังถ้ามีที่สมมุติว่าบ้านแบบว่าพอมีที่ยืนหน่อยหรือในห้องมีที่ยืนเนี่ยภรรยาให้ยืนด้านหลังสามีก็คือยืนด้านหน้าอันนี้ก็เป็นหลักทั่วๆไปในการละหมาดของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงส่วนถ้ามีลูกถ้าเป็นผู้ชายแค่คนเดียวนะครับผู้ชายเนี่ยก็มายืนข้างผู้เป็นพ่อที่เป็นอิหม่ามเนี่ยอยู่ด้านขวานะครับส่วนถ้าหากมีมากกว่า1 คนที่เป็นผู้ชายนะก็ไปอยู่ด้านหลังเช่นกันหรือถ้าไม่พอเนี่ยก็อาจจะไปอยู่แถวเดียวกันได้อยู่ขวาหรือซ้ายนะครับส่วนผู้หญิงก็คือให้อยู่หลังเสมอถ้ามีมากกว่า1 คนก็เพิ่มไปตามจำนวนคนที่มีอยู่นะครับอัลลอฮฺ